เคยสงสัยกันไหมครับว่าก่อนที่เราจะมีสมาร์ทโฟนคอยปลุกเราในตอนเช้าหรือมีนาฬิกาดิจิทัลคอยบอกเวลาที่แม่นยำมนุษย์เรารู้เวลาได้ยังไงเชื่อไหมครับกว่าจะตกลงกันได้ว่า1วันมี24ชั่วโมงหรือ1นาทีมี60วินาทีมนุษย์เราต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกกันมานานกว่า 5,000 ปีตั้งแต่การมองท้องฟ้าการใช้เงาการใช้น้ำไปจนถึงการสั่นสะเทือนของอะตอมวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลาไปดูประวัติศาสตร์การรักษาเวลาของมนุษยชาติว่าเราเปลี่ยนจากคนป่าที่มองดวงอาทิตย์มาเป็นมนุษย์ที่สร้าง GPS สุดล้ำได้อย่างไรเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะนี่คือเรื่องราวของเวลาย้อนกลับไปยุคแรกสุดสิ่งเดียวที่คอยบอกเวลาได้คือธรรมชาติเราใช้รอบของดวงจันทร์บอกเดือนและใช้ตำแหน่งดวงอาทิตย์บอกช่วงเวลาในแต่ละวันประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลชาวอียิปต์โบราณเป็นกลุ่มแรกๆที่สร้างนาฬิกาแดดขึ้นมาครับโดยใช้วิธีการปักแท่งไม้หรือหินลงบนดินและดูเงาที่ทอดยาวออกมาตามตำแหน่งดวงอาทิตย์นอกจากนี้พวกเขายังสร้างโอบลิสก์หรือแท่งหินขนาดยักษ์ที่เราเห็นได้ในหนังบ่อยๆนั่นแหละครับแต่มันไม่ใช่แค่เสาประดับเมืองแต่มันทำหน้าที่เป็นนาฬิกาแดดขนาดยักษ์ที่บอกวันเปลี่ยนฤดูกาลได้แม่นยำหลายคนอาจสงสัยเหมือนผมใช่ไหมครับว่าทำไมเราต้องนับเวลาเป็นเลข10เหมือนสกุลเงินทำไมต้องเป็น24ชั่วโมงและ60นาทีมันมีที่มาที่ไปอย่างไรคำตอบนี้อยู่ที่ชาวซูเมเรียนและบาบิโลเนียครับพวกเขาไม่ได้นับนิ้วแบบที่เรานับ 1-10 กันแต่พวกเขานับข้อของนิ้วมือครับลองเอานิ้วโป้งแตะนิ้วข้ออื่นๆดูครับนิ้วหนึ่งมี3ข้อรวม4นิ้วไม่นับนิ้วโป้งจะได้12ข้อพอดีส่วนมืออีกข้างใช้บอกจำนวนชุดที่นับได้ครบ12คูณ5เท่ากับ60เลข60จึงกลายเป็นเลขมหัศจรรย์เพราะมันหารลงตัวง่ายมากทั้งหารเลข2 3 4 5 6 10 12 15 20และ30นี่คือเหตุผลที่โลกเรายังใช้ระบบฐาน60มาจนถึงทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนาทีวินาทีหรือแม้แต่องศาในวงกลมแต่ปัญหาใหญ่ของนาฬิกาแดดคือพอดวงอาทิตย์ตกดินหรือว่าในฝนตกนาฬิกาก็จะใช้ไม่ได้ครับมนุษย์เลยต้องหาวิธีวัดเวลาที่ไม่ง้อแสงแดดชาวอียิปต์เลยคิดค้นนาฬิกาน้ำ Clepsydra โดยการเจาะรูที่ก้นถังน้ำแล้วดูระดับน้ำที่ค่อยๆลดลงตามเวลาแต่ตอนแรกมันไม่แม่นครับเพราะพอน้ำเหลือน้อยความดันก็น้อยน้ำก็ไหลช้าลงวิศวกรยุคนั้นเลยต้องแก้เกมด้วยการสร้างระบบน้ำไหลเข้าแทนเพื่อรักษาระดับน้ำให้คงที่ตลอดเวลาเพื่อให้ไหลออกมาด้วยความเร็วสม่ำเสมอทั้งฝั่งเอเชียอย่างจีนและญี่ปุ่นก็ล้ำไม่แพ้กันครับเขาใช้นาฬิกาทูบโดยการนำทูบที่มีกลิ่นต่างกันมาเรียงกันไว้พอผ่านไป1ชั่วโมงกลิ่นไม้จันทร์หมดกลิ่นดอกมะลิก็เริ่มขึ้นทำให้คนสมัยนั้นรู้เวลาได้ด้วยการดมกลิ่นครับจนกระทั่งเข้าสู่ยุคกลางเหล่านักบวชแคทอลิกต้องการระบบที่แม่นยำเพื่อกำหนดเวลาสวดมนต์จึงนำไปสู่การสร้างนาฬิกากลไกชุดแรกของโลกซึ่งช่วงแรกมันยังคลาดเคลื่อนวันหลาย10นาทีเลยครับจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1656 เมื่อคริสเตียนฮอยเกนนำแนวคิดเรื่องลูกตุ้มของกาลิเลโอมาสร้างเป็นนาฬิกาลูกตุ้มหรือที่เรียกว่า pendulum clock ซึ่งเพิ่มความแม่นยำขึ้นจากที่เคยเพี้ยนวันละเป็นนาทีเหลือเพียงไม่กี่วินาทีต่อวันเท่านั้นครับและนี่คือยุคที่นาฬิกาเริ่มเข้ามาอยู่ในบ้านของคนทั่วไปครับมาถึงในยุคปัจจุบันเราไม่ได้ใช้ลูกตุ้มกันแล้วครับแต่เราใช้แร่ควอร์ตซ์หลักการคือเมื่อเราใส่ไฟฟ้าเข้าไปในคริสตัลควอร์ตซ์มันจะสั่นด้วยความถี่ที่คงที่มากคือ 32,768 ครั้งต่อวินาทีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็นับการสั่นนี้แหละครับเพื่อบอกเวลา1วินาทีแต่ที่ล้ำไปกว่านั้นคือนาฬิกาแบบ atomic clock ซึ่งใช้การสั่นห้องของอะตอม4เสียมที่สั่นกว่า 9,000 ล้านครั้งต่อวินาทีแม่นยำขนาดที่ว่าผ่านไปเป็นล้านปีนาฬิกานี้จะคลาดเคลื่อนไปไม่ถึง1วินาทีครับถามว่าเราจะแม่นไปทำไมขนาดนั้นคำตอบคือเพื่อระบบ GPS ที่เราใช้กันในปัจจุบันครับถ้าเวลาคลาดเคลื่อนไปแค่เศษเสี้ยวของล้านวินาทีตำแหน่งในแผนที่ของคุณอาจเพี้ยนไปได้เป็นกิโลเมตรเลยทีเดียวจากเงาแดดที่ทอดบนหินสู่การสั่นของอะตอมเราได้เห็นแล้วว่ามนุษย์พยายามแค่ไหนที่จะนับเวลาให้เที่ยงตรงทุกวันนี้เวลาอาจดูเหมือนสิ่งที่เรามีอยู่เหลือเฟือบนหน้าจอมือถือแต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นคือความพยายาม 5,000 ปีของบรรพบุรุษเราครับสำหรับวันนี้คุณคิดว่านวัตกรรมการบอกเวลาชิ้นไหนเจ๋งที่สุดคอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ